ไปแล้วค่ะไปแล้ว หนูนะครับพูดไม่ชัดนะ โดนชีมาลงเอานี่มา ไปตามน้องไม่เขาถือวันนี้เป็นตากล้อง วันนี้เขาเป็นตากล้องพรุ่งนี้ปาเป็นตากล้องนี่นะครับทักทายช่องหน่อย ช่องอะไรคะลืม ตอนนั้นลืมเปิดช่องค่ะ ช่องออมปามเฟิร์นไอเดียรักติดไซเลนนะคะนี่เลย วันนี้พี่เป็นตากล้องวันนี้ ไหนตากล้อง ไหนตากล้อง โอ้สวัสดีค่ะ นี่ แต่วันนี้มันเป็นเวรพี่ไงไอเดียเซอร์วิส ต้องอันนั้นไง ไอเดียเซอร์วิสพ่อเรียกรถออกนะพ่อแล้วก็ยูทูบ ต้นอะไรนะ ต้นคริสต์มาสเหรอ ต้นอะไร ต้นมัดเหรอ คุณครูจะตีเลยนะป้ามาเป็น เนี่ยคนต้นดีไม่มากต้นดีไม่มากป้าไม่บอกว่าต้นดีมากไม่ต้นดีไม่มากต้นอะไรนะต้นดีไปเยอะเอามาพี่ออมอยู่ไหนเราบอกว่าต้นไอชีเขียวมากเขาจะเป็นหมาห้องฟังขวางนะ มาให้น้องมาเลยไอเดียอย่าทำอย่างนั้นหล่นเลยโห เด็กต้องมาเก็บใช่ไหมเนี่ย ทางเลยคุณครูจริงๆไม่นะ ให้ไปไหนดีให้ไปตรงนี้ดีกว่า ไปกันเจอ ดูนะคะป้ายนี้เป็นใครคะนี่ดู นั่งใหม่ดิเอาของมาหน่อยเดียไอเดียนั่งใหม่ดิเดียเอา ช่วยให้เลยเห็นไหมไม่ช่วยให้เลยเห็นไหม นี่เดี๋ยว นี่เลย เอาบุกเข้าไป พ่อไปไหน กัด พ่อไปไหน เอาหายไปแล้ว ใกล้ๆหน่อยเขาขอใกล้ๆหน่อย นี่นะคะคือตูดน้องไอเดียนะคะไปแล้วเห็นไหมนั่นน่ะพอก่อน